วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังของหนังสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ The Exorcist หนังที่ดัดแปลงจากนิยายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงของเด็กที่ถูกผีสิงว่าอะไรที่ทำให้ Exorcist กลายเป็นตำนานในทุกวันนี้และภาพยนตร์เรื่องนี้มีอาถรรพ์คำสาปจริงๆหรือไม่เราย้อนกลับไปในปี 1973 ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายทราบกันไหมครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สร้างความน่าสะพรึงกลัวให้ผู้ชมสัมผัสชนิดที่เรียกว่าผู้ชมต้องรีบวิ่งออกจากโรงหนังเพราะพวกเขารู้สึกอึดอัดและไม่ไหวกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าแล้ว It's really terrific. I can't even think. I can't even fight. Makes my heart beat too fast. I'm not going back in there. I have a friend in there alone, and I don't want to leave her in there alone. Standing here shaking for nothing. Oh, God, I can't believe it. บางส่วนล้มเป็นลมหน้าโรงหนังหรือบางคนเป็นลมขณะชมคาที่นั่งเลยก็มี The Exorcist เล่าถึงเด็กสาวที่ชื่อว่าเรแกนเธอมีอาการผิดปกติทางจิตที่หาสาเหตุไม่ได้ You're gonna die up there. การที่มีอารมณ์แปรปรวนและบุคลิกที่เปลี่ยนไปจนแม่เธอนั้นจำลูกสาวของตัวเองไม่ได้เลยและร่างกายของเรแกนก็เกิดรอยแผลฟกช้ำขึ้นอย่างปริศนาเมื่อทางการแพทย์ให้คำตอบไม่ได้ทางออกคือปรึกษาด้วยวิธีไสยศาสตร์ซึ่งพวกเขาลงมติกันว่าเรแกนนั้นมีอาการของผีเข้าและจะต้องทำพิธีไล่ผีออกจากร่างซึ่งการมาของบาทหลวงทั้งสองเมอร์ลินและเดเมียนมันกลับยิ่งเพิ่มทวีความรุนแรงและความสยดสยองเพิ่มขึ้นจนไม่อาจจะควบคุมได้ดูแล้วอาจจะเป็นเนื้อหาที่เราพบเห็นได้ทั่วไปในยุคสมัยนี้แต่องค์ประกอบหลายๆอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทำให้มันกลายเป็นตำนานหนังสยองและเป็นแม่แบบของหนังผีที่เราดูอยู่ในทุกวัน And I'm the devil. Now kindly undo these straps. ภาพยนตร์เป็นการดัดแปลงจากนิยายในชื่อเดียวกันที่ตีพิมพ์ในปี 1971 เขียนโดยวิลเลียมปีเตอร์แบรตี้นักเขียนนิยายแนวขำขันที่อยากลองเขียนเนื้อหาที่น่าขนลุกดูบ้างโดยเขาเองครับก็เป็นผู้ที่ดัดแปลงนิยายให้กลายเป็นบทภาพยนตร์ซึ่งเบื้องหลังของนิยายเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเหตุการณ์จริงในปี 1949นิยายต้นฉบับ The Exorcist ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของบาทหลวงวิลเลียมเอสโบเดนในหนึ่งพิธีกรรมไล่ผีในช่วงปี 1949 ที่เขาไปไล่ปีศาจออกจากร่างเด็กชายโรแลนโดในเมืองคอตเทจในรัฐแมริแลนด์คำบอกเล่าบอกว่าโรแลนด์ได้ของขวัญเป็นกระดานผีจากคุณป้าแฮร์เรียต Hey, where'd this come from? I found it. Where? ซึ่งหลังจากที่คุณป้าเสียชีวิตในบ้านพักก็เริ่มมีเสียงแปลกๆรอบบ้านวัตถุในบ้านขยับแบบไม่มีสาเหตุครอบครัวพยายามใช้กระดานผีในการสื่อสารไปหาคุณป้าแฮร์เรียตแต่หลังจากที่เล่นก็พบว่าโรแลนด์นั้นมีรอยฟกช้ำที่ร่างตัวเองและเขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆครอบครัวพยายามหาทางช่วยเหลือทุกทางแต่ก็ไม่สำเร็จจนสุดท้ายต้องไปขอความช่วยเหลือจากโบสถ์เพื่อให้หลวงพ่อนั้นมาช่วยไล่ผีคุณแบรดตี้มีอุดมคติอยากให้นิยายของเขานำเสนอการไล่ผีที่ให้ความเชื่อได้ว่าเหตุการณ์ที่ผู้ชมเห็นตรงหน้ามันเกิดขึ้นสมจริงที่สุดซึ่งในตอนที่พัฒนาบทภาพยนตร์นั้นเขาจึงลองไปพูดคุยกับวิลเลียมฟริกคินผู้กำกับที่เคยผ่านงานสารคดีมาก่อนเพราะน่าจะมีมุมมองการนำเสนอความกึ่งจริงกึ่งภาพยนตร์ลงไปในหนังได้คุณวิลเลียมฟริกคินก็รับปากและก็เริ่มพัฒนาโครงการภาพยนตร์เรื่องนี้กับคุณแบรดตี้ And I received a package from William Peter Blatty. I opened it and there is the manuscript of The Exorcist. And I started to read it and I read the whole thing that night. And so I called Blatty and he told me that it was based on a true story and he had sold the rights to Warner Brothers and he wanted to know if I'd be interested in directing it. And I said, absolutely. I would absolutely love to do this. ซึ่งเขามองว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เขากำลังทำภาพยนตร์ที่เหมือนเป็นการตีแผ่และอุทิศถึงมุมมืดในศาสนาที่ในยุคนั้นการทำพิธีไล่ผีไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากรวมถึงศรัทธาของผู้ที่นับถือนั้นยังไม่เชื่อว่าเรื่องเล่าปีศาจในอดีตการนั้นจะเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเลวทรามขนาดไหน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการตั้งคำถามเรื่องศีลธรรมของมนุษย์ต่อพระเจ้าว่าคุณยังเชื่อในพระเจ้าอยู่ไหมและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรแกนนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่จะสั่นคลอนไปยังความเชื่อของผู้ชมครับให้พวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยขณะรับชมและปริศนาในเรื่องที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนก็จะยิ่งสร้างความสงสัยให้ผู้ชมมากขึ้นไปอีก
และเพื่อไม่ให้มีอะไรมาบดบังบรรยากาศอันอึดอัดของหนังเรื่องนี้พวกเขาเลือกที่จะใช้นักแสดงที่ไม่เป็นรู้จักของผู้ชมเพื่อไม่ให้ออร่าของดาราดังๆติดมากับการดูหนังด้วยถึงแม้ตอนแรกสตูดิโอจะมีความอยากได้ดาราเบอร์ใหญ่ๆอย่างสเตซี่คีสหรือมารอนแบรนโดมารับบทนำของเรื่องแต่พวกเขาใช้ดาราอย่างเอเลนเบิร์นสตีนมารับบทเป็นแม่คริสแมคนิลแม่ของเรแกนเจสันมิลเลอร์ในบทบาทของบาทหลวงเดเมียนคารัสและแม็กวอนซีดาวมารับบทหลวงพ่อเมอร์ลินและบทบาทของเรแกนเป็นของนักแสดงรุ่นใหม่อย่างลินดาแบร์ที่ความสามารถของเธอนั้นไปเกินอายุของเธอมากนอกจากนี้พวกเขายังเลือกที่จะนำเสนอภาพความรุนแรงที่ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดจากการได้เรท X ในขนาดนั้นได้เพราะว่าแต่ละฉากที่ปรากฏมีทั้งเลือดสาดรูปร่างที่บิดเบี้ยวของเด็กสาวหัวที่สามารถบิดได้ถึง360องศารวมถึงคำพูดท่าทางที่เมนเมทางศิลธรรม Specifically, what did she say? She advised me to keep my fingers away from her. Goddamn cunt. รวมถึงฉากที่ใช้ไม้กางเขนแทงไปยังอวัยวะเพศของเธอ ภาพความรุนแรงของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เกิดความไม่สบายใจในหมู่ผู้ชมภาพยนตร์นักวิจารณ์และคริสตจักรแคทอลิกซึ่งภายหลังมีความพยายามขอให้ภาพยนตร์นี้ยกเลิกการฉายซะ Rabbi or the priest try to drive out this so-called invading spirit. It's been pretty much discarded these days, except by the Catholics who keep it in the closet as a sort of an embarrassment. But ซึ่งคุณฟริกกินอยากให้ความรุนแรงด้านภาพนี้เหมือนเป็นค้อนที่ตอกลงไปในจิตใจของผู้ชมให้กลัวสุดขีดเพราะว่าภาพเหล่านี้จะยิ่งตอกย้ำถึงความชั่วร้ายความเลวทรามของศีลธรรมที่อยู่คู่กับศาสนาซึ่งทำให้จิตใจของผู้ชมนั้นตะเลิดเข้าไปใหญ่ในช่วงที่หนังออกฉายครับสตูดิโออย่าง Warner Brothers ที่เป็นนายทุนของเรื่องนี้ก็ไม่ได้คาดหวังกับภาพยนตร์นี้มากเท่าไหร่นักด้วยทุนสร้างเพียงแค่12 ล้านเท่านั้นแต่กระแสหนังเริ่มมาจากการที่มีการปล่อยตัวอย่างหนังแรกที่มีภาพความรุนแรงจนกระทั่งผู้ชมนั้นเกิดอาการวิงเวียนศีรษะและเป็นลมหน้ามืดระหว่างชมตัวอย่างทำให้ตัวอย่างนี้ครับถูกแบนห้ามออกฉายในสหรัฐค่ายหนังจึงต้องตัดตัวอย่างใหม่เข้ามาเพื่อให้ความน่ากลัวนั้นลดน้อยลงแต่นั่นทำให้เกิดกระแสที่ว่าคนอยากจะเข้ามาพิสูจน์ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นมันหลอนจริงๆอย่างที่ตัวอย่างหนังสร้างไว้หรือเปล่าและเมื่อวันออกฉายกระแสของเรื่องนี้ก็มาสุดๆครับคนต่อแถวเข้าคิวกันเพื่อมาพิสูจน์ถึงความหลอนและยิ่งภาพข่าวออกไปว่ามีคนหน้ามืดเป็นลมเกิดอาการช็อกหมดสติก็ยิ่งทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดความสนใจมากยิ่งขึ้น The fact that people do wait 4 hours in line and then go back in to see more after they've fainted or gotten sick, I guess it shows how far some people will go for the thrill of being chilled to the bone. หนังทำรายได้มากไปถึง400กว่าล้านเหรียญและได้กลายเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับภาพยนตร์สยองขวัญเหมือนกับที่ภาพยนตร์เรื่อง 2001 Space Odyssey ทำไว้ให้กับภาพยนตร์แนวไซไฟหลังจากนั้นเป็นต้นมาทางสตูดิโอก็เริ่มลงทุนกับหนังสยองขวัญมากขึ้นจนเรามีภาพยนตร์อย่างเช่นเรื่อง The Omen The Amity Horror และต่อมาก็เป็น The Shining ที่ต่อยอดจากกระแสความเฮี้ยนของ The Exorcist จนทำให้เรามีหนังสยองขวัญในตำนานหลายๆเรื่องอย่างเช่นทุกวันนี้แต่ความเฮี้ยนของหนังเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่งผลต่อคนดูหรือนักวิจารณ์เท่านั้นแต่หนังเรื่องนี้มันมีคำล่ำลือว่ามันมีคำสาปต่อทีมงานนักแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยเหตุการณ์แปลกๆและก็ความประหลาดที่เกิดขึ้นในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นสิ่งบังเอิญหรือไม่มีใครทราบแต่ที่ทราบก็คือว่ามีคนที่เสียชีวิตถึง4คนที่เกี่ยวข้องกับทีมงานในภาพยนตร์ The Exorcist โดยรายแรกคุณแจ็คแมคกอแรนที่เล่นเป็นผู้กำกับเบิร์กเดนนิงส์ในเรื่องเขาเสียชีวิตก่อนที่ภาพยนตร์จะออกฉายอีกไม่กี่สัปดาห์โดยสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นคือการเป็นไข้หวัดใหญ่และวาซิลิกี้มาริอาลอสนักแสดงอาวุโสที่รับบทเป็นแม่ของเดเมียนคารัสเธอนั้นเสียชีวิตจากไปโดยสงบในปีเดียวกันที่ Exorcist ออกฉายและก็มีญาติของนักแสดงลินดาแบร์และแม็กวอนซีโดที่เสียชีวิตกระทันหันระหว่างที่ทำการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่นับรวมถึงลูกชายของเจสันมิลเลอร์ที่เกือบเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ในขณะที่เขากำลังถ่ายทำเรื่องนี้อยู่เช่นกัน
ในส่วนของการถ่ายทำนั้น The Exorcist นั้นต้องเผชิญกับความล่าช้าในการถ่ายหลายครั้งนักแสดงเอเลน เบอร์สตีนผู้รับบทเป็นคริส แมคนิลได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังขณะถ่ายทำฉากที่เธอนั้นต้องโดนดึงหลังครับอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เธอต้องใช้ไม้ค้ำยันตลอดการถ่ายทำแต่อุบัติเหตุที่ประหลาดที่สุดในกองถ่ายครับคือการที่มีนกตัวหนึ่งบินเข้าไปในกล่องวงจรไฟฟ้าของเซตการถ่ายทำบ้านครอบครัวเลแกนทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่และฉากการถ่ายทำนั้นถูกทำลายอย่างย่อยยับแต่มีเพียงแค่ห้องเดียวที่รอดพ้นจากการไฟไหม้ครั้งนั้นก็คือห้องที่เรแกนถูกผีสิงซึ่งทำให้ทีมงานสามารถกลับมาถ่ายซีนนี้ได้สำเร็จเหตุการณ์ครั้งนี้ครับทำให้เกิดความล่าช้าในการถ่ายทำถึง6 สัปดาห์และการเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายหลายครั้งทีมงานจึงต้องเชิญบาทหลวงตัวจริงอย่างโทมัส เอ็น คิงมาทำพิธีให้พรแก่กองถ่ายเพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่น But God is my helper. The Lord sustains my life. ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นคำสาปหรือเป็นเรื่องบังเอิญแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าภาพยนตร์ The Exorcist นั้นยังคงเป็นตำนานหนังสยองขวัญที่50 ปีผ่านมาการเวลายังไม่สามารถทำอะไรมันได้ยังมีสาระน่ารู้ในโลกภาพยนตร์ที่สามารถดูย้อนหลังได้ในช่อง Good Joe นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมอยากให้เราทำเรื่องราวไหนต่อสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ